รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับน้องๆพบกับพี่เมาส์และรายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับรายการดีๆที่จะเป็นตัวช่วยให้กับน้องๆได้เข้ามหาวิทยาลัยที่ฝันตามที่ตั้งใจให้ได้นะครับด้วยสาระความรู้ที่มีอย่างหลากหลายนะครับวิชาและช่วงแนะแนวการศึกษาให้น้องๆได้ค้นตัวเองอีกด้วยนะครับโดยวันนี้พี่เมาส์จะพาไปเติมเต็มความรู้กันในข้อสอบ A Level วิชาเคมีกับครูพี่นิ้งดร.ณัฐนิดาเทพพันธ์กุลงามกันต่อเป็นพาร์ทที่2แล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วก็อย่ารอช้าครับไปติวกันต่อได้เลยจ้าสวัสดีค่ะน้องๆพี่นิ้งนะคะณัฐนิดาเทพพันธ์กุลงามค่ะวันนี้พี่นิ้งก็จะมาตะลุยโจทย์เคมี A Level ต่อนะคะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากดาวน์โหลดเอกสารนะคะก็ไปที่ www.etvthai.tv ได้เลยนะคะข้อ 6 ยังอยู่ในเรื่องพันธะเคมีนะคะลูกคราวนี้ข้อ 6 นะเขาก็จะมีโครงสร้างมาให้เราทั้งหมด3โครงสร้างนะคะโครงสร้าง A B C เป็นโครงสร้างของพันธะคู่เนาะแล้วโจทย์ก็ถามเราว่าข้อใดนะคะระบุขั้วของสาร A B C ได้ถูกต้องเด็กๆยังจำเรื่องขั้วได้ไหมลูกเวลาที่เราจะพิจารณาขั้วของโมเลกุลนะคะเราจะต้องดูทั้งโมเลกุลประกอบกันโดยพิจารณาขั้วของพันธะแต่ละอันเนาะที่มันหักล้างกันยกตัวอย่างง่ายๆเลยเช่นพี่นิ้งบอกว่าพี่นิ้งมีเบริเลียมคลอไรด์นะคะอยากรู้ว่าโมเลกุลนี้มีขั้วไหมเด็กๆก็ต้องดูขั้วแต่ละพันธะก่อนอย่างตัวเนี้ยขั้วCl นะคะเขาจะมี En สูงกว่าเบริเลียมเนาะแปลว่าขั้วจะต้องพุ่งไปทาง Cl เนี่ยขั้วจะต้องพุ่งไปทาง Cl แต่ปรากฏว่า2พันธะนี้ขั้วเป็นไงลูกพุ่งไปทิศทางตรงกันข้ามในขนาดที่เท่ากันย้ำนะในทิศทางแรงตรงกันข้ามแต่ว่าความแรงเขาเรียกว่าอะไรพละกำลังของมันละกันมันเท่ากันเนาะเหมือนกับไอ้ตัวนี้ก็ดึงแรงเท่านี้ไอ้ตัวนี้ก็ดึงแรงเท่ากันดึงไปเท่ากันในทิศทางตรงกันข้ามเขาก็เลยหักล้างกันหมดกลายเป็นว่าพันธะในข้อนี้มีขั้วนะแต่โมเลกุลโดยรวมเป็นไงลูกไม่มีขั้วเพราะหักล้างกันหมดนะคะโอเคนะคะเราก็จะใช้วิธีนี้ในการพิจารณาขั้วของโมเลกุลต่างๆนั่นเองนะคราวนี้เราลองมาดูข้อ1ข้อ A เขาถามว่า A เนี่ยมีขั้วไหมเด็กๆคะโมเลกุลนี้เขาสมมาตรนะลูกนะโมเลกุลนี้เขาสมมาตรเพราะฉะนั้นพี่จะมองทีละฝั่งโอเคปะคราวนี้ขั้วตัวเนี้ยมันพุ่งเข้ามาหา C เนี่ยเขาพุ่งมาหา C ส่วน C กับ Cl นะคะ En ของ Cl สูงกว่าคาร์บอนเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยขั้วมันก็เลยพุ่งไปหา Cl สุทธิแล้วเป็นไงลูกน้องว่าขั้วไปทางไหนขั้วมันน่าจะพุ่งลงข้างล่างถูกไหมคะขั้วพุ่งลงข้างล่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นโมเลกุล A มีขั้วและขั้วเนี่ยพุ่งลงข้างล่างได้ข้อแรกลองไปตัดช้อยกันก่อนเลยนะเพื่อเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเผื่อบางทีไม่ต้องคิดทุกข้อ A ต้องมีขั้วนะคะ A ต้องมีขั้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเหลือแค่ B กับ C แล้วลองไปดูข้อ B พร้อมกัน B ค่ะลูกอย่างที่บอกโมเลกุลตรงนี้เราจะถือว่าเขาสมมาตรนะคะคราวนี้เด็กๆลูกตัวนี้พุ่งไปทาง Cl ตัวนี้พุ่งไปทาง Cl ส่วนตัวนี้พุ่งมาทางนี้ตัวนี้พุ่งมาทางนี้มันเหมือนกับว่าไอ้เจ้าพันธะเนี้ยกับอันเนี้ยหักล้างกันอยู่ถูกไหมส่วนไอ้พันธะตัวนี้นะคะกับพันธะนี้ก็หักล้างกันอยู่เพราะฉะนั้น B ไม่มีขั้วเพราะหักล้างกันหมด
ตามทันไหม B อันนึงมันเฉขึ้นไปอีกอันนึงมันลงมาอีกอันนึงมันชี้เข้ามาทาง C อีกอันนึงมันก็ชี้เข้ามาทาง C มันพุ่งในทิศทางตรงกันข้ามทั้งหมดเลยในขนาดแรงที่เท่ากันนะคะตรงนี้เลยหักล้างกันหมด B จึงเป็นพันธะจึงเป็นโมเลกุลที่ไม่มีขั้วเพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบได้เลยข้อนี้ตอบข้อ3ด้านนี้นะคะโอเคนะเรื่องขั้วโมเลกุลพี่คิดว่าไม่ยากนะคะถ้าเกิดจะยากก็คือเขาอาจจะให้เป็นโมเลกุลมาเช่นอาจจะให้มาเป็นสูตร HCl4 อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาถามว่ามีขั้วไหมน้องอาจจะต้องเขียนรูปร่างของเขาออกมาก่อนว่าเฮ้ยมันเป็นรูปร่างอะไรแล้วลองดูทิศทางของขั้วที่เขาพุ่งนะคะว่าเขาหักล้างกันหมดไหมถ้าหักล้างกันหมดในขนาดที่เท่ากันโอเคตรงนี้ไม่มีขั้วแน่นอนแต่ถ้าเขาพุ่งในทิศทางตรงกันข้ามเช่นอาจจะพุ่งมาทางนี้เหมือนกันหรืออาจจะพุ่งออกเหมือนกันแต่มันเป็นคนละแรงกันอะมันแรงไม่เท่ากันอันนี้ก็มีขั้วได้นะพี่ยกตัวอย่างให้เลยละกันเผื่อไว้เนาะอย่างเช่น HCN อย่างเงี้ยลูกตัวนี้HCN ไม่ได้เอาใหม่สมมติว่าเป็นสมมติว่าBeCl แล้วกันสมมติอันนี้เป็นโมเลกุลสมมตินะคะสมมติว่าตรงนี้เป็น F อันนึงเป็น Cl อันนึงแน่นอนตรงนี้พุ่งหา F อันนี้แน่นอนพุ่งหา Cl แต่ตรงนี้เด็กๆจะเห็นว่า F มันมี En สูงกว่า Cl ถูกไหมแปลว่าไอแรงตัวนี้มันใหญ่กว่าค่ะลูกแรงตัวนี้มันใหญ่กว่าแรงอีกฝั่งหนึ่งมันเล็กกว่าถึงมันจะพุ่งในทิศทางตรงกันข้ามแต่มันเป็นทิศทางตรงกันข้ามที่มันไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยได้ว่ามันจะเคลื่อนไปฝั่งฟูออรีนมากกว่านั่นเองนะคะมันจะเคลื่อนที่ไปฝั่งฟูออรีนมากกว่าโอเคนะข้อนี้ถือว่าไม่ยากเลเวล66เห็นไหมไม่ยากเลยแค่เราเข้าใจนิดเดียวมันไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะคะมาข้อ7ต่อนะคะอันนี้จะเป็นเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์นะคะเป็น A level 66เช่นกันข้อ7เขาบอกว่าเครื่องดื่มชนิดหนึ่งนะคะสามารถเตรียมสารให้ความหวาน X นะคะมวล 3.4 กรัมละลายในน้ำ50 กรัมเมื่อเราอ่านมาถึงตรงนี้แล้วนะคะเราสามารถบอกได้ทันทีอุ๊ยอันเนี้ยมีตัวถูกละลายมาเป็นกรัมมีตัวทำละลายเป็นกรัมแบบนี้คิดว่าน่าจะต้องเป็นปริมาณสารสัมพันธ์เรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่านต่อค่ะลูกโดยเครื่องดื่มนี้มีจุดเยือกแข็งเป็นเรื่อง colligative แน่นอนถูกไหมเป็นเรื่อง colligative แน่นอนนะคะมีจุดเยือกแข็งเท่ากับลบ 0.744 องศาเซลเซียสเขาก็เลยอยากรู้ว่าไอสาร X ตัวเนี้ยสารให้ความหวานตัวเนี้ยคืออะไรเด็กๆค่ะลูกทวนกันนิดนึงจุดเดือดจุดหลอมเหลวของน้ำค่ะลูกจุดเดือดจุดเยือกแข็งละกันใช้คำนี้จุดเดือดคือ100องศาถูกไหมคะจุดเยือกแข็งคือ0องศาอย่าลืมนะเพราะฉะนั้นจุดเยือกแข็งพี่นิ้งจะเขียนเป็น FP ย่อมาจาก freezing point นะคะ freezing point คือ0องศาเซลเซียสถามว่าอันนี้โจทย์จำเป็นต้องบอกเราไหมลูกบางคนบอกว่าพี่นิ้งคะก็โจทย์เขาไม่ได้ให้จุดเยือกแข็งมาหนูไม่รู้หนูต้องรู้ค่ะลูกเพราะว่ามันคือน้ำนะคะน้ำมันจะมีจุดเยือกแข็งเป็น0นะคะคราวนี้การที่เขาเป็นลบ 0.744 ตรงเนี้ยอันเนี้ยก็คือเดลต้าทีได้เลยนะเพราะฉะนั้นเรื่อง colligative เนี่ยสูตรที่เขามีก็คือเดลต้าทีเท่ากับ W1 ส่วนด้วยมวลโมเลกุลคูณ 1,000 นะคะลูกหาร W2 คูณค่า K เนื่องจากมันเป็นจุดเยือกแข็งตรงนี้พี่เลยให้เป็น KF นะคะเป็น KF คราวนี้ลองทวนนิดหนึ่ง W1 คืออะไรลูก W1 คืออะไรขออนุญาตเขียนตรงนี้นะ W1 คือมวลถูกไหมคะลูกมวลของอะไรมวลของตัวถูกละลายมวลของตัวถูกขอเขียนแค่นี้นะมวลของตัวถูกเป็นกรัม W2 คือมวลของตัวทำมวลของตัวทำละลายเป็นกรัมเช่นกันนะคะค่า K คือค่าคงที่ของจุดเดือดและจุดเยือกแข็งนะคะแล้วก็เดลต้า T ก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนไปจะต้องมีค่าเป็นบวกย้ำนะจะต้องมีค่าเป็นบวกเสมอเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะเดลต้า T ที่เราได้ก็คือจะเป็น0ก็คือจุดเยือกแข็งของน้ำลบ 0.744 นั่นเองตรงนี้เราก็จะได้เป็นขอเขียนต่อตรงนี้นะ 0.744 เท่ากับ W1 ก็คือมวลของตัวถูกละลายก็คือสารให้ความหวาน 3.40 กรัมส่วนด้วยมวลโมเลกุลของเขาเรากำลังหาเพราะเราไม่รู้ว่าเขาคือใครถูกไหมคะคูณด้วย 1,000 ส่วนด้วย W2 ในที่นี้ก็คือมวลของ
น้ำนั่นเองน้ำในข้อนี้จะเป็นตัวทำละลายนะคะน้ำจะเป็นตัวทำละลายก็คือ50 กรัมแล้วก็คูณค่า K ค่า K ในที่นี้เขาให้มาไหมค่า K เท่ากับ 1.86 ถ้าน้องๆคิดเลขออกมาถูกต้องนะคะข้อนี้เราจะได้มวลโมเลกุลเท่ากับ152ค่ะลูกตัวเลขในข้อนี้ถามว่ายากไหมเราลองตัดดูกันคร่าวๆก็ได้นะลูกอย่าง50ตรงเนี้ย50 1 50 50 20เป็น 1,000 ถูกปะ50คูณ20เป็น 1,000 คราวนี้ไอ้ตรงสองฝั่งเนี้ยเด็กๆถ้าเราอยู่ในห้องสอบอะเราไม่มีเครื่องคิดเลขถูกปะพี่แนะนำว่าให้น้องๆอะพยายามใช้แม่2หรือแม่3ก็ได้แล้วแต่ละข้อเนาะบางข้อก็จะใช้3ตัดบางข้อก็ใช้5ตัดบางข้อก็ใช้2ตัดน้องพยายามตัดเขาใช้แม่2ตัดให้เขาเป็นเลขที่ต่ำที่สุดก่อนแล้วค่อยเอามาคูณหารกันนะคะในที่นี้พี่นิ้งอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะเพราะว่ามันจะค่อนข้างเสียเวลานิดนึงนะคะน้องลองไปทำดูนะที่บ้านลองใช้แม่2ตัดจนมันเป็นก้อนเล็กๆนะคะแล้วค่อยมาคูณหารกันมันจะทำให้เราคิดเลขได้ง่ายขึ้นนะข้อนี้ถ้าคิดออกมาถูกต้องเราจะได้มวลโมเลกุลตรงนี้เท่ากับ152ซึ่งพอเราได้152เนี่ยมันตอบได้เลยอ่ะมันคือไซลิทอลค่ะลูกเราไม่จำเป็นต้องไปรู้เลยว่าเขาคือใครแต่มันคือมวล152นะคะถัดมานะคะข้อ8ข้อ8ตรงนี้จะเป็นสามัญปี64นะคะข้อ8บอกว่าสารประกอบชนิดหนึ่งนะคะเป็นธาตุสมมุติอีกแล้วเป็นธาตุสมมุติ A ข้อสอบเนี่ยจะให้ธาตุสมมุติค่อนข้างเยอะนะคะอย่างหนึ่งที่พี่อยากเตือนเอาไว้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาให้เป็นธาตุสมมุติมานะตอนแรกเราไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่สมมติว่าตอนหลังเรารู้ว่าเฮ้ยอ๋อ A คือโซเดียม A คือซัลเฟอร์หรือ A คือธาตุอะไรก็ตามเวลาที่เราตอบในห้องสอบเราก็ต้องตอบเป็นธาตุสมมุตินะต่อให้เราจะรู้ว่าเขาคือธาตุอะไรเราก็ตามเวลาเขียนตอบหรืออะไรตอบในห้องสอบยังคงต้องเป็นธาตุสมมุติเหมือนเดิมนะคะลูกอย่าไปเขียนธาตุจริงเราจะถือว่าผิดทันทีนะคะคราวนี้เขาบอกว่าสารประกอบชนิดหนึ่งของธาตุ A เนี่ยมันจะเป็นสูตรนี้หากสารประกอบนี้นะคะมีธาตุออกซิเจนไอ้เจ้าออกซิเจนจะมีอยู่50%โดยมวลก็คือพูดง่ายๆว่าไอ้ก้อนเนี้ยทั้งก้อนนะคะมันมีออกซิเจนก็คือตรงที่ไฮไลท์สีเหลืองเนี่ยคิดเป็น 50% นะคะเขาก็เลยถามว่าธาตุ A เนี่ยมีมวลต่อโมลกี่กรัมต่อโมลคือเขาแค่ใช้คำพูดยากเฉยๆลูกข้อนี้เขาถามแล้วว่า A เนี่ยมีมวลโมเลกุลหรือมวลอะตอมเท่ากับเท่าไหร่นะคะมีมวลอะตอมใช้ตรงนี้มีมวลอะตอมเท่ากับเท่าไหร่พูดง่าย A หนักเท่าไหร่แค่นั้นนะคะคราวนี้เราลองมาดู H 10 A 2 O 5เด็กๆคะเขาบอกเราว่าอะไรนะเขาบอกว่าไอ้เจ้าออกซิเจนตรงเนี้ยถือว่าเป็น 50% ถูกปะแปลว่าทั้งก้อนตรงเนี้ยมันคือเท่าไหร่ลูก100ถูกไหมคะแปลว่า2ตัวนี้รวมกันก็จะต้องกลายเป็น 50% ไงพี่แบ่งมันออกเป็น2ก้อนเนาะออกซิเจน5ตัวเป็น50แปลว่า 10H นะคะกับ 2A ก็ต้องรวมกันได้เท่ากับ 50% เช่นกันคราวนี้ออกซิเจนลูกมันเป็นธาตุที่เราทราบแล้วว่าเขาคือใครเรารู้อยู่แล้วว่าออกซิเจนหนักเท่ากับ16นะคะออกซิเจนหนักเท่ากับ16 O เนี่ยมันจะเท่ากับ16คราวนี้เด็กๆหลายคนถามพี่ว่าพี่คะมวลอะตอมนะของธาตุเนี่ยเขาจะให้มาไหมในห้องสอบพี่คิดว่ามวลอะตอมให้นะลูกนะมวลอะตอมน่าจะต้องให้นะคะแต่20ตัวแรกพี่ไม่แน่ใจแต่ควรจะให้นะตามทั่วไปแล้วควรจะให้เพราะฉะนั้นออกซิเจนเนี่ยเขาหนักตัวละ16เรามีออกซิเจนทั้งหมด5ตัวเราก็สามารถบอกได้เลยว่าออกซิเจน5ตัวตรงนี้นะคะจะต้องเป็นเท่าไหร่5คูณ16เขาจะต้องหนักเท่ากับ80กรัมตรงฝั่งนี้นะเขาจะหนัก80กรัมเพราะฉะนั้นไอ้2ฝั่งเนี้ยมัน 50% เท่ากันแปลว่า 10H รวมกับ A ก็จะต้องหนักเท่ากับ80กรัมเช่นกันตามทันไหมลูกอีกรอบนะคะตรงนี้เขาบอกมาว่าออกซิเจนเนี่ยมันมี5ตัวนะคะมันจะเท่ากับ 50% เนี่ย 50% โดยมวลซึ่งสารประกอบทั้งก้อนยังไงมันก็ต้องเท่ากับ100อยู่แล้วถูกไหมแสดงว่าอีกครึ่งหนึ่งตรงนี้
ก็ต้องเป็น50ออกซิเจนเนี่ยมันเป็นธาตุที่เราทราบว่าเขาคือใครออกซิเจนหนักตัวละ16เรามีออกซิเจนอยู่5ตัวพี่ก็เลยบอกว่าตรงนี้มันเลยเป็น5คูณ16เป็น80ถ้า 50% ก้อนนี้คือ80ไอ้50ก้อนนี้ก็ต้องรวมกันได้80ถัดมานะคะแสดงว่าตรงนี้นะลูก10 H บวกกับ2 A จะต้องได้เท่ากับ80ไฮโดรเจนหนักเท่าไหร่ลูกไฮโดรเจนหนักเท่ากับ1ถูกไหมคะไฮโดรเจนหนักเท่ากับ1เพราะฉะนั้นตรงนี้พี่จะแทนเขาเป็น1เราก็จะได้เป็น10บวกกับ 2A เท่ากับ80นะคะ A เดียวก็เลยเท่ากับ35นั่นเองข้อนี้ตอบข้อ1เลยเห็นไหมโจทย์สวยงามยากไหมไม่ยากแต่ก็ไม่ได้ถึงกับง่ายนะคะต้องเข้าใจคอนเซปต์มันนะถัดมานะคะมันจะเป็นปี62แต่ว่าพี่ชอบข้อนี้พี่ว่าข้อนี้ถือว่าเป็นโจทย์ที่ดีคราวนี้เด็กๆลองดูข้อ9พร้อมกันข้อ9เขาบอกว่าพิจารณาข้อมูลนะคะจุดเยือกแข็งของสารละลายนะคะของสารละลายนอนอิเล็กโทรไลต์และระเหยยาเด็กๆไม่ต้องไปสนใจตรงนี้ก็ได้การที่เขาบอกตรงนี้มาเขาแค่กำลังพูดสารที่มีสมบัติคอลลิเกทีฟอยู่ก็คือสารใดก็ตามที่เราจะนำมาวัดจุดเดือดจุดเยือกแข็งจะต้องเป็นสารที่ไม่ระเหยและไม่แตกตัวเพราะว่าเราต้องการให้จำนวนโมลที่มันอยู่ในสารละลายนั้นน่ะเท่าเดิมเขาก็เลยระบุมานะว่าตรงนี้เป็นนอนอิเล็กโทรไลต์ก็เลยไม่แตกตัวนอนอิเล็กโทรไลต์กับการไม่แตกตัวคืออันเดียวกันถูกไหมกับเป็นสารที่ระเหยยากนะคะมี A B และ C ที่อยู่ในน้ำคราวนี้เขาบอกว่าชนิดของตัวถูกละลายเนี่ยคือ A B C มวลที่เขาใช้จะเป็นตามนี้ก็คือ A ใช้180 B ใช้342และ C ใช้360มวลของน้ำข้อนี้สวยมากใจดีมากด้วยให้เท่ากันก็คือ 1,000 นะคะ 1,000 กรัมหรือพูดง่ายๆ1กิโลกรัมนั่นเองเพราะว่าในเรื่อง quantitative เนี่ยเราจะเทียบโดยหน่วยโมเลลนะคะเทียบโดยใช้หน่วยโมเลลซึ่งไอ้เจ้าหน่วยโมเลลตรงนี้มันคือโมลต่อกิโลไงถูกไหมเขาก็เลยให้น้ำมาซะเลย 1,000 กรัมหรือ1กิโลกรัมนั่นเองนะคะคราวนี้เขาบอกว่าจุดเยือกแข็งของสารละลายเนี่ยจะเป็นตามนี้-5.58 -1.86 -3.72 นะคะคราวนี้เด็กๆลูกลองไปอ่านโจทย์ข้างล่างพร้อมกันนิดนึงก่อนเขาบอกว่าถ้าเตรียมสารละลาย A B และ C ในน้ำนะคะโดยการละลาย A B และ C เนี่ยชนิดละ200 กรัมในน้ำ1กิโลแยกกันนะก็คือแยกถ้วย A ถ้วย B ถ้วย C นะคะการเปรียบเทียบจุดเดือดของสารละลายที่เตรียมได้ข้อใดถูกต้องเอา A B C มาเท่ากันแล้วเราต้องการเปรียบเทียบจุดเดือดคราวนี้เราดูแนวโน้มการเปรียบเทียบก่อนปกติแล้วเวลาที่เราเปรียบเทียบจุดเดือดจำได้ไหมลูกในเรื่อง qualitative สารใดก็ตามยิ่งเข้มข้นมากเป็นไงยิ่งเข้มข้นมากมันจะยิ่งมีจุดเดือดสูงถูกไหมคะแต่จุดเยือกแข็งเป็นไงนะจุดเยือกแข็งจะยิ่งต่ำนะคือพูดง่ายๆมันจะยิ่งอุณหภูมิสูงขึ้นเรื่อยๆกับติดลบเยอะๆนะคะตามนี้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าเราจะเปรียบเทียบจุดเดือดในข้อนี้สารไหนเข้มข้นที่สุดสารนั้นจุดเดือดสูงสุดเลยสารไหนเข้มข้นน้อยสุดสารนั้นจุดเดือดต่ำที่สุดนะคะตรงเนี้ยเขาให้มา A B C ชนิดละ200 กรัมเหมือนกันในน้ำ1กิโลเท่ากันเพราะฉะนั้นตรงนี้นะลูกความเข้มข้นเนี่ยจะมากที่สุดเมื่อมวลโมเลกุลเขาน้อยที่สุดเด็กๆตามทันไหมลูกลองดูตรงนี้พร้อมกันนะพี่นิ้งยังไม่รู้นะว่าแต่ละตัวเนี่ยมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนไอ้200 กรัมตรงเนี้ยให้กลายเป็นความเข้มข้นตอนเนี้ยของเขาเป็น200 กรัมต่อ1กิโลอยู่แล้วใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนให้เขาเป็นความเข้มข้นในหน่วยโมลต่อกิโลได้แปลว่าข้อนี้เด็กๆจะต้องหารด้วยมวลโมเลกุลของแต่ละตัวหารด้วยมวลโมเลกุลของ A หารด้วยมวลโมเลกุลของ B และ C นะคะตรงนี้เราก็เลยต้องไปหาแล้วว่ามวลโมเลกุลของ A B C เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่และใครที่มีมวลโมเลกุลน้อยที่สุดตัวหารน้อยที่สุดก็จะทำให้ก้อนนี้มีค่ามากที่สุดตามทันปะส่วนตัวไหนที่มีมวลโมเลกุลมากที่สุด
ตัวนั้นก็จะทำให้ก้อนนี้มีค่าน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นพี่จะบอกว่าข้อนี้เราหาแค่มวลโมเลกุล A B C แล้วก็จบเลยแล้วก็เทียบกันได้เลยโดยที่ไม่ต้องมานั่งหาความเข้มข้นตรงนี้ด้วยหาแค่มวลโมเลกุลเลยตัวไหนมวลโมเลกุลน้อยก้อนนี้เยอะตัวไหนมวลโมเลกุลเยอะก้อนนี้น้อยตามนี้นะคะอ่ะเราลองย้อนขึ้นมาข้างบนนิดหนึ่งคราวนี้จากข้างบนเนี่ยลูกมันก็จะไปเข้ากับสูตรนี้แหละเดลต้า T นะคะลูกเดลต้า T เท่ากับ W1 ส่วนด้วยมวลโมเลกุลคูณ 1,000 นะคะหาร W2 คูณค่า K ถูกไหมคูณค่า K เด็กๆลองสังเกตดูนะข้อนี้ตัวเลขสวยมากๆเดี๋ยวเราจะใช้ข้อนี้เราจะใช้สูตรเนี้ยแทนทั้ง3ข้อเลยเพราะว่าตัวเลขมันค่อนข้างง่ายนะคะลองดูข้อ1พร้อมกันปกติน้ำจุดเยือกแข็งมันคือ0ถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่ตรงนี้มันเป็นลบ 5.58 ได้เดลต้า T ก็คือ 5.58 W1 ก็คือ 180 มวลของตัวถูกละลายส่วนด้วยมวลโมเลกุลของ A เป็น MA คูณ 1,000 นะคะหาร W2 ก็คือ 1,000 เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เดี๋ยว B กับ C พี่จะตัดตรงนี้ทิ้งไปเลยนะพี่จะไม่เอาก้อนนี้มาเขียนแล้วนะเพราะว่ามันตัดกันได้1แล้วก็คูณกับค่า K ค่า K ในที่นี้ของน้ำก็คือเราต้องใช้เป็น KF นะคะลูกเพราะข้างบนเนี่ยมันเป็นจุดเยือกแข็ง 1.86 นะคะข้างบนเนี่ยมันเป็น 1.86 นะคะตรงนี้มองเห็นไหมลูกอ่ะตรงนี้นะมันจะเป็น 1.86 เพราะฉะนั้นตรงนี้ 1.86ตรงเนี้ยมันตัดกันได้3พอดีมวลโมเลกุลของ A นะคะเราก็เลยได้เท่ากับ60นั่นเองนะมวลโมเลกุลของ A เนี่ยเราจะได้เท่ากับ60เขียนไว้ตรงนี้นะคะมวลโมเลกุลของ A เท่ากับ60ถัดมา B นะคะ B ตรงเนี้ย 1.86 ถูกไหมเพราะว่าน้ำจุดเยือกแข็งคือ0แต่ตรงนี้เป็นลบ 1.86 แปลว่าตรงนี้จะต้องมีเดลต้า T เท่ากับ 1.86 และตรงนี้เขาใช้342ส่วนด้วยมวลโมเลกุลของ B นะคะแล้วก็คูณกับค่า K ก็คือ 1.86 อย่าลืมนะต้องใช้เป็น KF นะเพราะตรงนี้มันเป็นจุดเยือกแข็งตรงนี้ตัดกันเราก็เลยได้ว่ามวลโมเลกุลของ B นะคะจะเท่ากับ342นั่นเองเดี๋ยวมวลโมเลกุลของ B พี่นิ้งขอเขียนตรงนี้นะมวลโมเลกุลของ B เท่ากับ342สุดท้ายมวลโมเลกุลของ C นะคะเดลต้า T ของ C คือ 3.72 และ C ใช้360ส่วนด้วย MC คูณกับ 1.86 ตัดกันตรงนี้1และ2เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลของ C พี่นิ้งจะได้เป็น180ได้มวลโมเลกุลของ3ตัวมาแล้วMA เดี๋ยวขอย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วกันจะได้เอามาเทียบกันง่ายๆเลยนะคะตรงนี้ MA คือ60 MB คือ342และ MC คือ180ตรงนี้เราก็เลยได้ว่าไอ้เจ้า MA เนี่ยมันมีมวลโมเลกุลน้อยที่สุดเลยค่ะลูกมันมี MA เท่ากับ60ถูกไหมมวลโมเลกุลน้อยที่สุดอย่างที่บอกไปเมื่อกี้มวลโมเลกุลน้อยสุดจะทำให้ความเข้มข้นมากสุดแสดงว่า A จะมีจุดเดือดสูงที่สุดซึ่งมันมีข้อเดียวตอบข้อ4ได้เลยนะคะคราวนี้เราลองมาดูซิว่า B กับ C เป็นไปตามแนวโน้มตรงนี้ไหม C 180ต่ำกว่า B ถูกไหมเพราะฉะนั้น C จะต้องสูงกว่า B ข้อนี้ตอบข้อ4ได้เลยนะคะอันนี้คือสมบัติ colligative นะลูกนะติวเข้มเติมเต็มความรู้กันช่วงแรกไปแล้วนะครับตอนนี้เราไปพักสมองกับสาระดีๆนะครับที่ทางรายการจัดเตรียมไว้ให้กันดีกว่าครับที่มานะคะก็คือว่าเดิมทีเนี่ยเรามี Music Business แล้วก็ Entertainment อยู่แล้วนะอยู่ในคณะดนตรีเนี่ยทีนี้เนี่ยช่วงเวลาที่ผ่านมาเร็วๆนี้นะคะไม่กี่ปีเนี่ยเราก็เห็นความเป็นไปได้ของแกปอีกแกปหนึ่งที่เด็กหลายๆคนอยากจะทำงานรวมถึงแบบเนเจอร์ของเจเนอเรชันนี้ที่ไม่อยากเป็นลูกน้องใครนะคะอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองหรือว่าอยากใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยผลักดันตัวเองออกมายืนเบื้องหน้าโดยที่ไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในองค์กรใหญ่หรืออะไรก็ตามเนี่ย
เราก็เลยมองเห็นแกปตรงนี้แล้วก็ประกอบกับช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เจอปัญหาโควิดกันเยอะนะคะทุกอย่างก็ย้ายไปอยู่ออนไลน์กันไปหมดเลยมันก็เลยทำให้เรายิ่งย้ำถึงสิ่งที่เราเพิ่งมองเห็นไปเนี่ยให้มันชัดเจนขึ้นว่าถึงเวลาแล้วไหมที่เราจะต้องเปิดหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อรองรับตลาดแรงงานไม่ว่าจะเป็นของประเทศเราเองหรือว่าทั่วโลกนะคะก็เลยเปิดเป็นสาขานี้ขึ้นมาค่ะส่วนตัวนะคะหนูชอบเรื่องการเต้นการร้องอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีการเต้นเป็นความสามารถพิเศษก็อยากจะเลือกเรียนสาขาที่สามารถพัฒนาความสามารถที่หนูมีให้เป็นอาชีพในอนาคตได้ค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเอกนี้เป็นเอกเปิดใหม่ที่ตอบโจทย์คนยุคหนูมากๆค่ะเพราะว่าช่วงนี้อาชีพที่เกี่ยวกับโลกอินเทอร์เน็ตมาแรงมากๆค่ะก็เลยเลือกเรียนเอกนี้ค่ะเราจะใช้ศาสตร์3 ศาสตร์มาผสมกันให้ได้บัณฑิตที่มีหน้าตาพร้อมที่จะไปอยู่ในตลาดแรงงานศาสตร์แรกก็คือศาสตร์ของ business skill นะคะก็คือว่าวิชา business ทั่วไปที่เขาจำเป็นจะต้องเรียนเพื่อใช้ในการทำงานไม่ว่าจะเป็น branding trending การเขียนโครงการการหาสปอนเซอร์การ PR อะไรพวกนี้เนี่ยค่ะที่เป็นพื้นฐาน business เขาจำเป็นต้องรู้สกิลที่2ที่เราต้อง add up ให้เขาก็คือทักษะที่เป็นสกิลด้านการร้องการเต้นการ acting การอยู่ต่อหน้าชุมชนหรือสกิลอื่นๆที่เขาจำเป็นจะต้องดูแลตัวเองจำเป็นจะต้องเอาตัวเองไปพบปะกับประชาชนรวมไปถึงการดูแลจิตใจของตนเองและฐานแฟนคลับของเขาหรือคนที่ติดตามเขาหรือวิธีการแก้ปัญหาเมื่อเขาต้องเจอกับปัญหาที่มากระทบกับทั้งตัวเองและทั้งผู้ที่ติดตามเขานะคะในส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนของเทคโนโลยีที่จะต้องมีสกิลในการรู้จักใช้เทคโนโลยีให้ทันกับเหตุการณ์บ้านเมืองนะวันนี้โลกใช้แพลตฟอร์มอะไรใช้วิธีไหนในการนำเสนอตนเองในการทำสินค้าออกมาขายหรือว่าในการที่จะ deliver หรือนำเสนอผลงานของตัวเองเขาก็จำเป็นที่จะต้องรู้จักเทคโนโลยีนั้นรวมถึงรู้จักการเอาผลงานของเขาออกสู่สายตาคนผ่านสื่อเหล่านี้ด้วยค่ะได้เรียนร้องเพลงได้เรียนเกี่ยวกับการเพอร์ฟอร์มบนสเตจก็ยังได้เรียนเกี่ยวกับเต้นด้วยเป็นแนวเต้นที่แบบเราไม่เคยได้เรียนอะค่ะแบบตอนเด็กๆอย่างเราอาจจะเรียนแค่แบบพวกฮิปฮอปแต่พอเข้ามาเรียนเราก็จะได้เรียนพวกเบสิกแจ๊สบัลเล่หรือว่าในหลักสูตรอะค่ะก็จะเขียนไว้ว่าตอนปี2เนี่ยเราก็จะได้มีการเรียนแบบเบสิกแท็บด้วยก็อย่างที่บอกนะคะว่าเขาจะได้เรียนรู้เนื้อหาทั้ง3ด้านก็คือทั้งbusiness model ที่เราแจ้งไปแล้วนะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นตัวสกิลที่จะเป็นการจัดการดูแลร่างกายตัวเองเขาก็จะได้เรียนร้องเรียนเต้นเรียน acting เรียนวิธีการดูแลร่างกายตนเองซึ่งจะอยู่ในวิชาweight training ก็คือเกี่ยวกับดูแลร่างกายนะคะแล้วเขาก็จะต้องไปที่วิชา body condit ซึ่งเป็นวิชาเกี่ยวกับการออกกำลังกายให้รู้จักกล้ามเนื้อรู้จักสร้างรู้จักลดอะไรที่ขาดที่เกินเพื่อให้เขาดูดีที่สุดหน้ากล้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าเขาจะต้องผอมสวยเป็นแบบ standard typical ที่ทุกคนมองเท่านั้นสาขานี้จะเน้นให้เด็กรู้จักเสน่ห์ของตัวเองเพราะฉะนั้นเขาจะต้องรู้ว่าต่อให้เขามีรูปร่างที่ไม่ได้ผอมหรือว่าเป็นดาราเลยขนาดนั้นเนี่ยเขาก็มีเสน่ห์ในแบบของเขาได้นะคะแล้วก็รวมถึงวิชาจิตวิทยาในการจัดการต่างๆมากมายรวมถึงวิชาการไลฟ์การพูดต่อหน้าชุมชนต่อหน้าคนอันนี้ด้วยค่ะก็จะพัฒนาเรื่องความสามารถที่หนูมีให้เป็นอาชีพเป็นหลักๆได้เลยค่ะเพราะว่าอย่างบางคนอาจจะคิดว่าการเต้นการร้องเนี่ยสามารถนำไปประกอบอาชีพที่เป็นหลักๆได้จริงๆหรือเปล่าบางคนอาจจะคิดว่ามันคงเป็นได้แค่ความสามารถพิเศษนะคะแต่ก็เรื่องพวกนี้สามารถนำไปเป็นอาชีพหลักๆในอนาคตได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นไอดอลศิลปินหรือว่าเบื้องหลังวงการบันเทิงก็ได้ค่ะจะเริ่มจากการดึงศักยภาพตัวเองออกมาใช้ก่อนพอเราแบบว่ามีศักยภาพที่ดีอะค่ะเราก็จะประกอบอาชีพที่ดีได้หลังจากนั้นเราก็จะสามารถเป็นบุคลากรที่ดีของประเทศเพื่อพัฒนาต่อไปได้ค่ะหรือว่าบางท่านเนี่ยมีความถนัดในการที่จะเอาเสน่ห์ของตัวเองออกมามีคาแรคเตอร์ชัดเจนสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์นำเสนอสินค้านำเสนอไอเดียต่างๆทำช่องของตัวเองก็ได้แต่ในอีกฝั่งหนึ่งถ้าใครที่ไม่ได้ชอบยืนข้างหน้านะคะก็จะมีโอกาสที่ตัวเองจะสามารถผันไปอยู่เบื้องหลังได้ไม่ว่าจะเป็นการจัดการดูแลศิลปินหรือว่าการสร้างศิลปินเพราะว่าจะถูกเทรนมาทั้ง4ปีแล้วว่าการที่จะก้าวออกไปเป็นไอดอลหรือว่าก้าวออกไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์คุณต้องทำยังไงบ้างรวมถึงสามารถเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ได้ด้วยค่ะ
จบออกมาหนูอยากประกอบอาชีพไอดอลค่ะแต่ว่าต้องดูตลาดในอนาคตอีกทีหนึ่งค่ะว่าเขาต้องการเบื้องหน้าหรือว่าเบื้องหลังแต่ว่าเอกนี้ก็สามารถสอนได้ทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเลยค่ะสำหรับการเตรียมตัวสำหรับการเข้าสาขานี้นะคะ ก็จริงๆไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษขนาดนั้นนะคะแค่เตรียมให้รู้จักตัวเองให้พอพรีเซนต์ตัวเองให้เก่งนะคะเข้าใจในการนำเสนอจุดเด่นของตัวเองแล้วปกปิดจุดด้อยของตัวเองให้ได้มากที่สุดส่วนสายหรือสาขาที่จบมาไม่ว่าจะเป็นวิทย์หรือศิลป์เนี่ยเราไม่เกี่ยงเลยค่ะทุกคนมาได้มาพัฒนาที่เราได้หมดค่ะก็ตัวหนูเองนะคะเข้ามาเอกนี้ด้วยการส่งรอบพอร์ตโฟลิโอค่ะสำหรับใครที่จะส่งรอบพอร์ตเหมือนกันนะคะก็อย่าลืมเก็บผลงานไว้เยอะๆตั้งแต่ช่วงมัธยมศึกษาปีที่ 4 เป็นต้นไปเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ามหาวิทยาลัยค่ะก็สำหรับน้องๆที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่าน้องๆที่อยู่ม.ปลายนะคะก็อยากให้น้องๆเนี่ยเลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆค้นหาตัวเองให้เจอค่ะแล้วก็ทำมันให้สำเร็จแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหมสบายดีไหมข้อถัดไปเป็น A Level 66 พี่เชื่อว่าน้องๆหลายคนนะคะปีที่แล้วที่เจอข้อนี้เห็นแล้วก็จะท้อใจว่าโอ้เขียนสมการเองหรอมีต้อง2สมการตัดนู่นตัดนี่กันไม่ได้แต่ข้อนี้สมการเขาบอกเรามาทุกอย่างแล้วนะเราลองมาดูโจทย์พร้อมกันข้อนี้นะคะเขาบอกว่าซิลิคอนคาร์บายค่ะลูก SiC ซิลิคอนคาร์บายเด็กๆลองสังเกตนะอะไรก็ตามที่ลงท้ายด้วยเสียง I อันนี้เป็นจุดสังเกตที่อยากให้เด็กๆดูมักจะมาตัวเดียวเช่นคาร์บายก็จะเป็น C4 ลบมาตัวเดียวออกไซด์เห็นไหมไซด์ออกไซด์ก็จะเป็น O 2 ลบซัลไฟด์ลูกซัลไฟด์ก็จะเป็น S 2 ลบนะคะเมื่อไหร่ก็ตามลงท้ายด้วยดอเด็กกะลั่นดอเด็กกะลั่นดอเด็กกะลั่นมักจะเป็นธาตุนะคะมักจะเป็นไอออนที่มาแค่ตัวเดียวโอเคนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกซัลเฟตซัลไฟด์อะไรพวกนี้มันจะเป็นกลุ่มก้อนและนะคะอันนี้เป็นจุดสังเกตเฉยๆเพื่อเราไปเจอในห้องสอบเรานึกไม่ออกก็จำไว้ดอเด็กกะลันมักจะมาตัวเดียวนะคะคราวนี้ซิลิคอนคาร์บายเนี่ยเขาบอกว่าผลิตได้จากทรายหรือซิลิคอนออกไซด์ซิลิคอนไดออกไซด์ก็คือทรายนั่นแหละนะคะทำปฏิกิริยากับคาร์บอนมากเกินพอที่อุณหภูมิห้องได้ผลิตภัณฑ์เป็นซิลิคอนกับคาร์บอนมอนอกไซด์เด็กๆลูกอย่าไปกลัวการเขียนสมการพี่จะบอกว่าเขาพูดอะไรมาแล้วก็เขียนตามที่เขาพูดแค่นั้นเลยนะคะเนี่ยเขาบอกว่าเราจะใช้ซิลิคอนไดออกไซด์ซิลิคอนไดออกไซด์ก็คือ SiO2 ไดออกไซด์ไดแปลว่า2ออกไซด์ก็คือ O มี O 2 ตัวไดออกไซด์ทำปฏิกิริยากับใครทำปฏิกิริยากับคาร์บอนที่มากเกินพอแปลว่าสารกำหนดปริมาณไม่ใช่คาร์บอนแต่สารกำหนดปริมาณคือซิลิคอนไดออกไซด์นะคะที่อุณหภูมิสูงก็อาจจะใส่เป็นความร้อนให้เขาไปนิดนึงสามเหลี่ยมในที่นี้หมายถึงฮีทนะคะหรือการให้ความร้อนนั่นเองแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์เป็นใครได้เป็นซิลิคอนนะคะกับใครกับคาร์บอนมอนอกไซด์จากตรงนี้เด็กๆลูกดุลสมการกันนิดนึงตรงนี้นะคะออกซิเจนเนี่ยมี2ตัวถูกไหมแต่ด้านหลังออกซิเจนเขาเพิ่งจะมีแค่ตัวเดียวเราก็ใส่เลข2ให้เขาไปพอใส่2เสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าไอ้เจ้าคาร์บอนตรงนี้มี2ตัวเฉยเลยเราก็ใส่2ให้เขาไปเนี่ยสมการที่1ได้แล้วถึงบอกว่าอย่าไปกลัวการเขียนสมการนะคะลูกข้อไหนที่เขาไม่ได้เขียนสมการให้เราเขาจะบอกมาทุกอย่างอยู่แล้วว่าได้อะไรบ้างนะคะเราก็แค่เขียนตามที่เขาบอกหรือถ้าเขาไม่ได้บอกมาแปลว่าอันนั้นคือสมการพื้นฐานที่เราต้องทราบนะคะคราวนี้ถัดมาเขาบอกว่าจากซิลิคอนที่เกิดขึ้นนะจากซิลิคอนที่เกิดขึ้นจะทำปฏิกิริยาต่อกับคาร์บอนที่เหลืออยู่ได้ผลิตภัณฑ์เป็นซิลิคอนคาร์บายเนี่ยจากซิลิคอนที่เกิดขึ้นจะทำปฏิกิริยากับคาร์บอนต่อแล้วก็เขียนเป็นอีกสมการหนึ่งซิลิคอนจะทำปฏิกิริยากับคาร์บอนต่อได้เป็นใครนะได้เป็นซิลิคอนคาร์บายอีกแล้วก็ได้เป็นตัวเดิมไงถูกไหมเขาถามว่าถ้าเราเนี่ยหักเริ่มต้นใช้ซิลิคอนไดออกไซด์นะคะเท่านี้ใช้ซิลิคอนไดออกไซด์เท่ากับเท่านี้จะต้องใช้คาร์บอน
อย่างน้อยที่สุดกี่กิโลกรัมจึงจะเพียงพอสำหรับการเปลี่ยนซิลิคอนไดออกไซด์ทั้งหมดให้เป็นซิลิคอนคาร์ไบด์พี่จะบอกว่าข้อนี้มันเป็นแค่2 สมการที่เขาเกี่ยวข้องกันเฉยๆเด็กๆลองดูนะเขาจะมีตัวร่วมกันอยู่นะคะใน2 สมการนี้นั่นก็คือซิลิคอนนั่นเองถูกไหม2 ตัวนี้มันเป็นตัวที่ร่วมกันอยู่เด็กๆสามารถเอา2 สมการเนี่ยมาเชื่อมกันได้โดยเราต้องทำให้เลขหน้ามวลของซิลิคอนเนี่ยเท่ากันก่อนแต่ข้อนี้ง่ายเพราะว่าซิลิคอนตรงนี้ก็เป็น1ซิลิคอนตรงนี้ก็เป็น1เราสามารถเอา2 สมการมารวมกันโดยตัดซิลิคอนได้เลยเพราะมันเป็น1 ต่อ 1เท่ากันแต่ในเคสที่สมมตินะถ้ามันไม่เท่ากันเช่นอันนี้แค่เช่นเฉยๆนะเด็กๆสมมติว่าตรงเนี้ยซิลิคอนตรงนี้เป็น2สมมตินะคะตรงเนี้ยเด็กๆก็ต้องคูณทั้งสมการตรงเนี้ยให้มันเป็น2ก่อนนะเพื่อให้เลขข้างหน้าเท่ากันเราถึงตัดกันได้โอเคปะแต่ตรงเนี้ยข้อนี้มันง่ายตรงที่ว่าเฮ้ยซิลิคอนมันเท่ากันอยู่แล้วอะเราก็ตัดมันเลยตัดกันเสร็จปุ๊บเราก็เอา2 สมการมารวมกันนะคะเราก็จะได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวคาร์บอนตรงเนี้ยมันจะมารวมกันถูกไหมกลายเป็น3 คาร์บอนเพราะฉะนั้นข้อนี้โจทย์ที่เขาถามหาเนี่ยมีอะไรบ้างมีตัวนี้กับตัวนี้เขาไม่ได้พูดถึงข้างหลังก็ไม่ต้องไปยุ่งเขาไม่ได้พูดถึงข้างหลังเลยถูกไหมเขาไม่ได้หาซิลิคอนคาร์ไบด์เขาไม่ได้หาคาร์บอนมอนอกไซด์แต่เขากำลังเอาซิลิคอนไดออกไซด์ก็คือเจ้าตัวเนี้ยไปเทียบกับ 3C เฉยๆนะคะเราก็เขียนความสัมพันธ์ใหม่เลยก็ได้ว่า SiC ต่อไม่ใช่ SiC SiO2 ต่อ 3C แบบนี้ได้เลย SiO2 ต่อ 3C คราวนี้เขาบอกว่าเขาจะใช้ไอ้เจ้าซิลิคอนไดออกไซด์เนี่ยเท่ากับ 6.00 คูณ 10 กำลัง 3 กิโลกรัมถูกไหมคะเท่านี้กิโลกรัมแล้วเขาอยากรู้ว่าจะต้องใช้เจ้าคาร์บอนตรงเนี้ยกี่กิโลกรัมก็เป็น x กิโลกรัมไปเนาะซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ข้างบนเนี่ยเป็นกิโลกรัมข้างล่างเราก็จะต้องหารด้วยมวลโมเลกุลของเขาหรือถ้าเกิดใครไม่ถนัดวิธีนี้น้องจะใช้วิธีการตัดเศษส่วนก็ได้นะคะใช้วิธี convection factor ก็ได้เช่นกันแล้วแต่ความถนัดเลยในห้องสอบหนูทำวิธีไหนก็ได้ไม่มีใครเห็นแต่ขอให้คำตอบมันถูกต้องก็พอนะคะอย่างตรงนี้เราก็หารด้วยมวลโมเลกุลของซิลิคอนไดออกไซด์ซิลิคอนนะคะลูกซิลิคอนไดออกไซด์เนี่ยเขาบอกมาแล้วว่ามวลต่อมวลหรือมวลโมเลกุลของซิลิคอนไดออกไซด์เท่ากับ60เนี่ยน้องก็หารไปได้เลยหาร60และเลขหน้าโมลของเขาคือ1อย่าลืมลากมาคูณส่วนคาร์บอนนะคะลูกคาร์บอนเนี่ยหนักเท่ากับ12และเลขหน้าโมลของเขาคือ3อย่าลืมลากมาคูณเพราะฉะนั้นตรงนี้น้องแก้สมการย้ายข้างหา x น้องจะได้ว่า x ในข้อนี้นะคะก็คือ 3,600 กิโลกรัมนั่นเองข้อนี้ตอบข้อ3ได้เลยนี่คือ A level 66ลูกยากไหมเอาจริงยากไหมคือสมการมันไม่ได้ยากเลยเห็นปะสมการเราก็เขียนตามที่เขาบอกแล้วเราก็แค่ดูนิดหน่อยตัดสมการนิดเดียวเองได้ละอีก1 คะแนนแล้วพี่ถือว่าจริงๆแล้ว A level เนี่ยค่อนข้างจะช่วยเด็กนะเพราะว่าในปีก่อนปีแรกๆเลยมัน50ข้อ1ชั่วโมงครึ่งมันไม่มีทางที่จะทำทันแน่นอนนะคะพอมา45ข้อ40ข้อพี่ว่ามันก็ดีขึ้นนิดนึงนะคะแต่ปีนี้มันแค่35ข้อเองนะกับ1ชั่วโมงครึ่งยังไงก็ทันนะคะตั้งใจทำค่อยๆทำนะคะถัดมายังอยู่กับ A level 66ไม่เลิกนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งปริมาณสารสัมพันธ์ที่เด็กๆบอกว่าพี่มันโจทย์ยาวมากโจทย์ยาวใช่แต่ไม่ยากเลยดูพร้อมกันข้อ11นะคะเขาบอกว่าแมกนีเซียมไอสารประกอบตัวนี้แมกนีเซียมห้อย2ซิลิคอนออกซิเจนห้อย4ซึ่งเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ดังสมการเด็กๆลูกข้อนี้ใจดีทำไมรู้ปะเขายังบอกหนูนะว่ายังไม่ได้ดุลถ้าเป็นพี่นิ้งออกข้อสอบพี่จะไม่เขียนกำกับว่ายังไม่ดุลเพราะมันเป็นหน้าที่ของหนูที่หนูจะต้องดุลเองนะลูกนะทุกครั้งเจอสมการอย่าไปไว้ใจมันดุลก่อนเลยนะคะสมการไว้ใจไม่ได้นะคะอันนี้ดุลไปเลย2กับ2พี่ขออนุญาตเติมให้เลยนะอันนี้ดุลให้2ฝั่งเท่ากันก็เริ่มจากธาตุแมกนีเซียมแหละง่ายสุดนะคะคราวนี้เขาบอกว่าถ้าสารประกอบตัวนี้ทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ
ที่ประกอบด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ร้อยละ 0.1 โดยมวลย้ำมวลแปลว่ากรัมของมันถูกไหมน้ำหนักของมันและอากาศเนี่ยมีความหนาแน่นเท่ากับ1กรัมต่อลิตร1กรัมต่อลิตรแปลว่าเอามา1ลิตรหนัก1กรัมนะถ้าต้องการให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมดที่มีอยู่ในอากาศ88ลิตรเราเอามา88ลิตรนะเกิดปฏิกิริยาเป็นผลิตภัณฑ์จนหมดตรงนี้แก้ตัว G ใหญ่เป็นตัวเล็กให้นิดหนึ่งลูก mg เขาถามว่าข้อนี้นะจะต้องการให้เกิดปฏิกิริยาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จนหมดจะต้องใช้ตัวนี้อย่างน้อยกี่กรัมจะต้องใช้ไอ้เจ้าสารตั้งต้นตัวเนี้ยอย่างน้อยกี่กรัมนะคะก่อนอื่นเลยลูกข้อเนี้ยเขาถามหาแมกนีเซียมห้อย2 SiO4 แต่พี่แนะนำว่าก่อนที่เราจะเอาไปทำปฏิกิริยาเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอาเขามาทำปฏิกิริยากับคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้ถูกไหมให้เรานะคะไปเปลี่ยนเจ้าคาร์บอนไดออกไซด์ตัวเนี้ยที่ตอนเนี้ยเรามีอยู่เท่ากับ88ลิตรเนี่ยให้เป็นมวลก่อนทุกอย่างที่กลับมาเป็นมวลหรือเป็นโมลแล้วมันเอาไปเทียบกับตัวอื่นๆเนี่ยจะค่อนข้างง่ายเพราะฉะนั้นเราลองไปดูคาร์บอนไดออกไซด์พร้อมกันก่อนนะคะคราวนี้เราลองหากรัมของคาร์บอนไดออกไซด์นะลูกนะเขาบอกว่าเขาจะเอาอากาศมาทั้งหมด88ลิตรแต่อากาศเนี่ยไม่ได้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมดในอากาศที่เราเอามาทั้งหมด88ลิตรในที่เนี้ยมันมีคาร์บอนไดออกไซด์แฝงอยู่จำนวนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องหามาก่อนว่าไอ้88ลิตรของอากาศตรงเนี้ยมีคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณเท่าไหร่นะคะอากาศนะลูกนะเอามา88ลิตรนะคะโดยที่เขามีความหนาแน่นก็คือตรงนี้เลย1กรัมต่อ1ลิตรตรงนี้พี่พยายามแปลงหน่วยอากาศกลับมาเป็นกรัมก่อนเสร็จแล้วเขาก็บอกเราต่อนะว่าเราจะมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่แค่ 0.1 นะคะเปอร์เซ็นต์โดยมวลแปลว่าถ้าเราเอาอากาศมา100เราจะมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่เท่ากับ 0.1 แต่ในที่เนี้ยเราเอาอากาศมาเท่านี้กรัมเนี่ยเรามีกรัมและเท่านี้กรัมนะคะเราจะมีคาร์บอนไดออกไซด์เท่าไหร่เราก็คูณต่อเลยก็คือคูณไปเลย 0.1 กรัมนะคะของคาร์บอนไดออกไซด์ต่ออากาศ100กรัมอีกรอบนะลูกก้อนนี้มาจากไหนก้อนนี้มาจากไอ้ตรงนี้เลยนะคะก้อนนี้มาจากตรงนี้ก้อนนี้มาจากไหนก้อนนี้มาจากความหนาแน่นตรงนี้พี่นิ้งกำลังเปลี่ยนอากาศ88ลิตรไปเป็นกรัมของคาร์บอนไดออกไซด์เพราะฉะนั้นคาร์บอนไดออกไซด์ที่น้องมีจะเท่ากับ 0.088 กรัมได้คาร์บอนไดออกไซด์แล้วรู้แล้วว่ามีคาร์บอนไดออกไซด์เท่านี้อยากรู้ว่าเฮ้ยเราจะต้องใช้ไอ้ตัวเนี้ยเท่าไหร่ 0.088 กรัมนะคะเดี๋ยวเราจะเอาย้อนกลับไปเทียบตัวนี้โอเคนะคราวนี้มาเขียนข้างล่างต่อนะคะคราวนี้เขาบอกว่าเราต้องการทราบ mg2 SiO4 ต่อ CO2 ซึ่งเมื่อกี้อัตราส่วนของสารประกอบ2ตัวนี้ก็คือ1ต่อ2ถูกไหมคะตรงนี้เราก็แทนไปเลยว่าเราต้องการกี่กรัมใช้กี่กรัมก็เป็น x กรัมส่วนด้วยมวลโมเลกุลของตัวนี้เขาได้บอกมาเรียบร้อยแล้วก็คือ140นั่นเองและเลขหน้ามวลก็คือ1อย่าลืมนะลูกนะเทียบกันทุกครั้งต้องหารด้วยเลขหน้ามวลนะคะส่วนตัวนี้ก็จะกลายเป็น 0.088 กรัมนะคะมวลโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์จำได้ไหมลูกคาร์บอนหนักเท่ากับ12คาร์บอนหนักเท่ากับ12ออกซิเจนหนักเท่ากับ16รวมกัน CO2 ได้44นะคะได้44ย้ายข้างแก้สมการข้อนี้เด็กๆจะได้ว่ามวลของ mg2 SiO4 นะคะจะเท่ากับ 0.14 กรัมตอบข้อ1ได้เลยไปต่อนะคะสำหรับข้อถัดไปข้อนี้เป็นโจทย์ปี64เป็นปริมาณสารสัมพันธ์พี่ว่าข้อนี้ยากกว่าข้อเมื่อกี้อีกนะข้อนี้นะคะเป็นข้อสอบช่วงยุคโควิดพอดีมันก็เลยเป็นการเตรียมแอลกอฮอล์เลยนะแอลกอฮอล์สเปรย์นะคะจะมีวิธีการเตรียมดังนี้เขาบอกว่า 1. เทเอทานอล 92% V ต่อ V เด็กๆก็จะงงแล้วพี่คะ V ต่อ V คืออะไรตัวย่อลูกV ย่อมาจากอะไรคะ
วอลลุ่มไงถูกไหม V ย่อมาจากวอลลุ่มนะคะวอลลุ่มที่แปลว่าปริมาตรนะคะส่วน W นะคะก็จะย่อมาจาก weight WEIGHT ที่แปลว่าน้ำหนักนะคะวอลลุ่มกับน้ำหนักตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นปริมาตรกับมวลเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามน้องเจอ V ต่อ V มันคืออะไรลูก cm กำลัง3ต่อ cm กำลัง3มันคือร้อยละโดยปริมาตรนะคะมันคือร้อยละโดยปริมาตรเพราะฉะนั้นตรงนี้เทเอทานอลที่มีร้อยละโดยปริมาตรเท่ากับเท่านี้ปริมาตร200ลงในบิกเกอร์เก็บข้อมูลไว้ก่อนยังไม่รู้ว่าเขาทำอะไรต่ออ่านโจทย์ต่อเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเติมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 3% weight by weight volume by volume ปริมาตร10แล้วก็เติมอะไรอีกเติมกีซาลีนเท่านี้ปริมาตร7และน้ำมันหอมระเหย 2-3 หยดในบิกเกอร์เดียวกัน3บรรทัดแรกเป็นการบอกการเตรียมว่าจะเตรียมอะไรบ้างนะคะคราวนี้เดี๋ยวเขาจะคนจนละลายเป็นเนื้อเดียวกันจากนั้นเทใส่ขวดขีดเส้นใต้ตรงนี้เทใส่ขวดกำหนดปริมาตร250และเติมน้ำจนถึงขีดบอกปริมาตรนะคะแสดงว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าเราจะเติมอะไรลงไปเราจะมีการปรับปริมาตรตรงนี้ให้กลายเป็น250สารละลายสุดท้ายจะมีปริมาตรเท่ากับ250นะคะเขาถามต่อว่าความเข้มข้นของเอทานอลได้ถามตัวอื่นไหมลูกตรงเนี้ยเด็กๆเราขีดทิ้งไปได้เลยนะมันไม่มีผลอะไรเลยอะเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมเขาถามหาเอทานอลนะคะที่ได้ตรงเนี้ยเป็นกี่โมลาร์เด็กๆลองดูภาพตามที่พี่นิ้งเตรียมนะสมมติพี่นิ้งบอกว่าพี่นิ้งมีบิ๊กเกอร์นะแล้วก็มีขีดบอกปริมาตรตรงนี้ว่าถ้าเราเติมน้ำถึงตรงนี้จะเป็น250ตอนแรกเด็กๆเตรียมอะไรนะเทเอทานอล 92% สมมติว่านี่คือเอทานอล 92% ของเราเอทานอล 92% วอลลุ่ม by วอลลุ่มจำนวน200ถูกไหมสมมติพี่ยังไม่ขีดตรงนี้ออกก็ได้แล้วพี่เติมอะไรต่อนะพี่นิ้งบอกว่าพี่เติมไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อีก10ไอตรงนี้เป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อีก10นะคะพี่เตรียมกีซาลีนต่ออีก7เตรียมกีซาลีนอีก7อันนี้เป็นกีซาลีนนะคะ C3H8O3 แล้วก็เตรียมน้ำมันหอมระเหยอีก 2-3 หยดใส่ลงไปอีก 2-3 หยดแบบนี้สุดท้ายแล้วพี่บอกว่าพี่จะเติมน้ำเติมลงไปเลยจนกระทั่งตรงนี้ถึงขีดบอกปริมาตรคือ250แปลว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็จะรวมกันอยู่ในปริมาตรเท่ากับ250แต่พี่ไม่ได้สนใจไอ้3ตัวข้างบนนี้เลยไม่ได้สนใจกีซาลีนไม่ได้สนใจไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หรือไม่ได้สนใจน้ำมันหอมระเหยเลยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพี่ก็เลยตัดมันทิ้งเลยเพราะไม่ว่ามันจะเติมลงไปเท่าไหร่ปริมาตรสุดท้ายของเราก็คือ250อยู่ดีถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยพี่ก็เลยสนใจแค่เอทานอลกับปริมาตรสุดท้ายคือ250นะคราวนี้เราลองไปดูเอทานอลกันลูกเอทานอลตรงนี้นะคะเขาบอกเราว่าเขาเอามา92% weight volume by volume นะคะเปอร์เซ็นต์โดยปริมาตรนะคะลูกแล้วเอามาจำนวน200ตรงนี้แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราเอามา100เราจะมีเอทานอลอยู่เท่ากับ92แต่ถ้าเราเอามา200เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมีเจ้าเอทานอลที่เป็นเนื้อของเอทานอลจริงๆอยู่เท่ากับ92คูณ2ถูกไหมลูกเราจะมีเอทานอลอยู่เท่ากับ184 cm กำลัง3อีกรอบนะสารละลาย100นะคะสารละลาย100จะมีเนื้อของเอทานอลอยู่92แต่เราเอาเอทานอลสารละลายตัวนี้มา200นะคะแสดงว่าเนื้อสารจริงๆของมันจะต้องกลายเป็น184โอเคนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องการหาเป็นโมลาร์อยากทราบอะไรนะคะเขียนเอาไว้ฝั่งซ้ายอยากทราบโมลต่อ dm กำลัง3เพราะมันคือโมลาร์คือโมลต่อ dm กำลัง3ถูกไหมโมลาร์คือโมลต่อ dm กำลัง3เพราะฉะนั้นเราเริ่มจากเอทานอลนะคะลูกเอทานอลเท่ากับ184 cm กำลัง3และทั้งหมดนี้เราจะถูกเตรียมจนกลายเป็นสารละลายเท่ากับ250ลูกบาศก์เซนติเมตรนะเป็น184 cm กำลัง3ของเอทานอลอยู่เท่ากับเท่านี้
หน้าที่ของเราในข้อนี้คือเราจะต้องเปลี่ยนไอ้เจ้าเนี่ย cm ตรงเนี้ยให้กลายไปเป็นโมลให้ได้เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยตรงนี้ให้กลายไปเป็นโมลให้ได้นะคะแล้วเราจะต้องเปลี่ยน cm ตรงนี้ให้กลายเป็น dm กำลัง3ให้ได้พี่จะเปลี่ยนจากเอทานอลก่อนเพราะฉะนั้นขั้นแรกเลยนะคะลูกทำอะไรไม่ถูกเปลี่ยน cm กำลัง3ตรงนี้ให้เป็นกรัมในเมื่อเขาบอกเรามาแล้วว่าความหนาแน่นของเอทานอลเนี่ยมีค่าเท่ากับ 0.8 กรัมต่อมิลลิลิตรนะคะเราก็คูณไปเลย 0.8 กรัมต่อมิลลิลิตรคำว่ามิลลิลิตรเนี่ยลูกมันมีค่าเท่ากับ cm กำลัง3มันคือหน่วยเดียวกันนะคะมันมีค่าเท่ากันเพราะฉะนั้นตรงนี้เราอาจจะเขียนเป็น1 cm กำลัง3แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะตรงนี้เราก็จะได้เอาหน่วย cm กำลัง3ตัดกันเราจะได้เอทานอลเป็นกรัมนะถัดมาในก้อนที่2นะคะในก้อนที่2เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกรัมของเอทานอลให้กลายไปเป็นโมลเพราะหน่วยที่เราต้องการเนี่ยคือโมลตรงนี้เราก็เลยคูณด้วย1โมลนะคะของเอทานอลเอทานอลเนี่ยสูตรของเขาคืออะไรนะลูก C 2 H 5 O H ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น1โมลของเอทานอลเนี่ยมันจะหนักเท่ากับ46กรัมตรงนี้น้องก็จะสามารถตัดกรัมของเอทานอลได้เราจะสามารถได้เอทานอลเป็นโมลแล้วลองดูอีกรอบนะลูกขั้นแรกมันยังเป็นปริมาตรของเอทานอลพี่ก็เลยคูณความหนาแน่นของเขากรัมต่อ cm เพื่อตัดตรงนี้โชได้เป็นกรัมขั้นที่2พี่จะเปลี่ยนเอทานอลให้กลายเป็นโมลตามฝั่งซ้ายพี่นิ้งก็เลยคูณด้วย1โมลของเอทานอลส่วนด้วย46กรัมตัดโชได้เป็น1โมลของเอทานอลนะคะคราวนี้เรามายุ่งกับฝั่งของสารละลายบ้างนะสารละลายนะคะลูกสารละลายเนี่ยตอนนี้ของเรามี250ถูกไหมคะตอนนี้สารละลายของเรามี250แต่เราเนี่ยไม่ได้ต้องการ250เราต้องการ1ลิตรนะคะเราต้องการ1ลิตรเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็คูณไปเลย 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรจะเท่ากับ1ลิตรเพื่อที่เราจะได้เอา cm กำลัง3ตรงนี้ตัดกับ250ของสารละลายก็จะกลายเป็น1ลิตรแล้วเราก็คิดเลขออกมานะคะถ้าคิดเลขออกมาถูกต้องข้อนี้เราจะได้เท่ากับ 12.8 โมลต่อลิตรนั่นเองสุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะสอบได้ตามที่น้องๆตั้งใจเลยนะคะและใครที่อยากรับชมย้อนหลังนะคะก็สามารถรับชมได้ที่ www.etvthai.tv นะคะหรือไปดูที่ YouTube ของติวเข้มได้เลยนะคะวันนี้พี่นิ้งต้องขอตัวไปก่อนนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายโชคดีในการสอบนะคะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการติวเข้มเติมเต็มความรู้ในวันนี้นะครับน้องๆคนไหนที่ติดตามไม่ทันหรือว่าอยากดูย้อนหลังนะครับตามเข้าไปดูได้เลยที่ www.etvthai.tv นะครับและมีหลากหลายวิชาให้น้องๆได้ทบทวนกันเลยนะครับฝากน้องๆกดติดตาม Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไว้ด้วยนะครับพี่เมาและทีมงานติวเข้มเติมเต็มความรู้ขออวยพรนะครับให้กับน้องๆมีความสุขกับการใช้ชีวิตได้เรียนได้ทำในสิ่งที่ฝันกันทุกคนนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับการถวายผ้าอนุฝนมาจากใครเป็นผู้หญิงที่ไปแอบเห็นพระสงฆ์เปลือยเลิงล่าอาบน้ำรับไม่ได้แล้วก็เลยไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่าทำไมไม่มีผ้าเลยเนี่ย